เคยไหมคะอยู่ดีๆใจก็กระซิบว่าอย่าไปทางนั้นเลยและพอเชื่อใจตัวเองปรากฏว่ารอดปัญหาใหญ่แบบบุดหวิดหรือบางทีคุณคิดถึงใครสักคนแล้วเขาก็ติดต่อมาแบบพอดีเป๊ะหลายคนเรียกสิ่งนี้ว่าญาณหรือสัญชาตญาณทางจิตวิญญาณเรื่องญาณหรือการอย่างรู้บอกได้ว่ามีจริงค่ะมีจริงในระดับพลังงานและจิตวิญญาณแต่สิ่งที่สำคัญคือผู้ที่ได้รับญาณนั้นจะใช้อย่างไรใช้เพื่อช่วยเหลือเพื่อเกื้อกูลให้แสงสว่างแก่คนอื่นหรือใช้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวช่วงนี้นะคะเราเห็นข่าวมากมายคนที่บอกว่ามีญาณวิเศษมีญาณทิพย์ผู้อย่างรู้ผู้สื่อสารกับพลังงานที่สูงกว่ามองอนาคตได้รักษาโรคได้ติดต่อวิญญาณได้เยอะมากๆเยอะจนเราไม่แน่ใจว่าอะไรจริงอะไรคือภาพลักษณ์บางคนนะคะใช้พลังงานเพื่อยกจิตวิญญาณของคนอื่นขึ้นแต่กับบางคนกลับใช้พลังหรือว่าภาพลักษณ์เพื่อกดคนอื่นลงแล้วเอาผลประโยชน์ใส่กระเป๋าตัวเองสุดท้ายมีคนเจ็บปวดมีคนเสียเงินมีคนเสียใจและที่หนักที่สุดนั่นก็คือเสียศรัทธาในหัวใจตัวเองค่ะคุณเคยคิดบ้างไหมคะว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในหัวใจมนุษย์มันไม่ใช่เงินมันไม่ใช่ชื่อเสียงแต่มันคือศรัทธาแต่วันนี้ศรัทธาที่ควรจะศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาที่ควรจะบริสุทธิ์กลับถูกทำให้กลายเป็นสินค้าถูกซื้อถูกขายถูกตั้งราคาศรัทธาที่ควรอยู่ในหัวใจถูกยกไปวางไว้บนโต๊ะต่อรองต่อราคาศรัทธาที่ควรจะยกเราให้สูงขึ้นกลับถูกใช้กดเราให้ต่ำลงและจักรวาลกำลังถามเราทุกคนว่าคุณจะยอมไหมคุณจะยอมให้ความศรัทธาของคุณถูกซื้อขายจริงๆหรอวันนี้The Key เลยอยากจะชวนคุณค่ะเชิญคุณมาเรียนรู้วิธีที่จะช่วยให้คุณแยกออกว่าใครคือคนที่มีญาณเพื่อการให้และใครที่ใช้ญาณเพื่อการเอาพร้อมชวนมาฟังเสียงเตือนจากจักรวาลว่าอย่าให้ความศรัทธาของเราถูกซื้อขายเพราะศรัทธามีค่ามากเกินกว่าจะแลกด้วยเงินหรือด้วยคำโฆษณาที่สวยหรูแต่ไม่จริงค่ะที่เราเห็นข่าวช่วงนี้นะคะเรื่องของการเปิดโปงเปิดเผยความจริงของคนที่อ้างศรัทธามาหากินจริงๆแล้วมันเหมือนกระบวนการคัดกรองของจักรวาลค่ะเมื่อถึงเวลาหนึ่งนะคะความจริงจะถูกเปิดเผยออกเพื่อให้ผู้คนได้ตื่นรู้และก็แยกแยะว่าอะไรคือศรัทธาที่แท้จริงและอะไรคือการหลอกลวงบังหน้าญาณที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องโฆษณาค่ะไม่จำเป็นต้องให้คนมากราบไหว้ไม่ต้องสร้างพิธีการใหญ่โตเพราะความจริงมักจะเรียบง่ายตรงไปตรงมาและสัมผัสได้จากความเมตตาความจริงใจและการช่วยเหลือที่ไม่หวังผลตอบแทนสาเหตุที่ช่วงนี้มีข่าวเปิดโปงมากขึ้นอาจเพราะผู้คนกำลังเข้าสู่ยุคที่ต้องใช้สติปัญญาแยกแยะมากกว่าการเชื่อแบบหลับหูหลับตาคนเริ่มตั้งคำถามมากขึ้นไม่ยอมเป็นเหยื่อของการหาผลประโยชน์เหมือนเมื่อก่อนดังนั้นถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งข่าวพวกนี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายทั้งหมดค่ะแต่มันเป็นการสะท้อนให้เราเห็นว่าเราทุกคนกำลังถูกทดสอบเราจะเลือกเชื่ออย่างไรเราจะฝากความศรัทธาไว้กับใครและที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเราจะหันกลับมาเชื่อมั่นในแสงสว่างแล้วก็ญาณภายในของตัวเองได้หรือไม่ญาณคืออะไรทำไมเราต้องเข้าใจให้ชัดเจนหลายคนนะคะเคยได้ยินคำว่าญาณแต่หลายครั้งก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นแค่ความสามารถพิเศษทำให้คนอื่นประทับใจทำให้เราดูเหนือคนอื่นแต่ความจริงคือญาณไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยค่ะญาณคือความรู้แจ้งหรือการรู้จริงอย่างลึกซึ้งเป็นความเข้าใจที่เกินกว่าการรับรู้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายหรือว่าใจธรรมดามันคือการเห็นความจริงของชีวิตเห็นความจริงของจิตใจและธรรมชาติของทุกสิ่งซึ่งในทางพุทธศาสนาญาณถือเป็นส่วนหนึ่งของปัญญาค่ะซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจไตรลักษณ์ของชีวิต
ซึ่งก็ได้แก่ความไม่เที่ยงความทุกข์และความไม่มีตัวตนซึ่งการมีญาณนะคะจะทำให้เราสามารถปล่อยวางความยึดติดความโลภความโกรธและก็ความหลงได้ญาณแท้ตามพุทธศาสนาไม่ใช่พลังเหนือธรรมชาติหรือการทำอัศจรรย์เพื่ออวดคนอื่นค่ะแต่มันเป็นการเห็นตามความเป็นจริงของจิตและก็โลกญาณรู้ทำงานอย่างไรญาณรู้นะคะคือความสามารถในการเห็นความจริงของสิ่งต่างๆที่ประสาทสัมผัสปกติอาจจะมองไม่เห็นมันจะช่วยให้เราเข้าใจทั้งใจเราเรื่องเหตุและผลและบางครั้งนะคะมันช่วยให้เราเข้าใจเรื่องที่ห่างไกลหรือยังไม่เกิดตัวอย่างเช่นวิปัสสนาญาณทำให้เราเห็นความจริงของชีวิตเช่นเข้าใจว่าความสุขและก็ความทุกข์เป็นสิ่งชั่วคราวไม่ยั่งยืนปัญญาญาณทำให้เรารู้เหตุและผลของปัญหาและเห็นทางออกที่เหมาะสมอภิญญาญาณทำให้เรารู้เรื่องเหนือธรรมชาติหรือสิ่งที่คนธรรมดาไม่รู้แต่ไม่ได้ใช้เพื่ออวดใครสมาธิญาณทำให้เรารู้ตัวเองอย่างชัดเจนทั้งความคิดความรู้สึกและอารมณ์สรุปง่ายๆนั่นก็คือญาณรู้มันจะทำให้เราเห็นความจริงเข้าใจตัวเองเข้าใจชีวิตและตัดสินใจด้วยความรู้แจ้งค่ะทีนี้เรามาดูความหมายของญาณในทางจิตวิญญาณกันดูนะคะในทางจิตวิญญาณญาณมักถูกอธิบายว่าเป็นความรู้แจ้งภายในตัวเองค่ะอย่างเช่นการรู้ใจตัวเองรู้เหตุผลของปัญหาและรู้ทางออกของชีวิตมันจะเป็นเครื่องมือให้เราตื่นรู้เข้าใจตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสงบมากขึ้นค่ะอาจมีเทคนิคหรือว่าวิธีเสริมอย่างเช่นการทำสมาธิการฝึกสติหรือการอ่านพลังงานแต่แก่นสำคัญยังคงเหมือนพุทธศาสนาค่ะนั่นก็คือการเห็นความจริงของชีวิตดังนั้นญาณในความหมายทางจิตวิญญาณและญาณตามความหมายของพระพุทธศาสนาสอดคล้องกันอย่างลึกซึ้งค่ะทั้งสองจะเน้นการตื่นรู้การเห็นความจริงและการลดกิเลสไม่สนับสนุนการใช้พลังเพื่ออวดหรือหลอกลวงผู้อื่นญาณแท้แล้วก็การอ้างว่ามีญาณแตกต่างกันอย่างไรบางครั้งเราจะเห็นคนอ้างว่ามีญาณแล้วใช้มันหาผลประโยชน์หรือว่าสร้างอิทธิพลนั่นต้องระวังค่ะเพราะญาณแท้ไม่เคยทำร้ายหรือหลอกลวงใครญาณแท้จะมุ่งเน้นการเห็นความจริงช่วยตัวเองและก็ผู้อื่นให้ตื่นรู้การแสดงออกของผู้มีญาณแท้จะสุภาพอ่อนโยนและไม่ยึดติดจิตใจของเขาจะปราศจากกิเลสโลภโกรธหรือว่าหลงการใช้ญาณของเขาจะนำไปสู่ความสงบการเข้าใจตัวเองและก็เข้าใจโลกคนรอบตัวเขาจะรู้สึกสงบปล่อยวางและได้รับแรงบันดาลใจในขณะที่ผู้อ้างว่ามีญาณแต่ยังติดกิเลสมักจะใช้ความสามารถเพื่ออวดอ้างหรือว่าสร้างอำนาจค่ะเขาจะชอบให้คนกราบไหว้หรือยกย่องตัวเองเขาจะใช้คำพูดลึกลับเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเขาจะใช้ความสามารถพิเศษเพื่อหาเงินหรืออำนาจเขาจะทำตัวเหนือคนอื่นอวดคนอื่นแทนที่จะชี้ทางให้เห็นความจริงตัวเองยังโลภยังโกรธยังหลงอยู่บางคนนะคะอาจแค่เก่งเรื่องจิตวิทยาแสดงออกเหมือนมีญาณแต่จริงๆยังติดกิเลสเต็มเปี่ยมญาณแท้ไม่ใช่พลังวิเศษเพื่ออวดหรือว่าทำอัศจรรย์ค่ะหลายคนเข้าใจผิดนะคะคิดว่าญาณจะต้องเป็นพลังเหนือธรรมชาติทำให้คนอื่นประหลาดใจแต่จริงๆแล้วญาณแท้คือการเห็นความจริงของชีวิตและก็ตัวเองค่ะคนที่มีญาณแท้จะใช้มันเพื่อเยียวยาเข้าใจตัวเองแล้วก็ชี้ทางให้ผู้อื่นได้ตื่นรู้ไม่ใช่ญาณหลอกคนอื่นหรือสร้างความนับถือจากภายนอกข้อคิดสำคัญนะคะที่เดอะคีย์นำมาฝากคุณนั่นก็คือข้อ 1อย่าเชื่อคำพูดหรือว่าการกระทำที่ดูยิ่งใหญ่ให้คุณนะคะสังเกตใจแล้วก็การกระทำจริงๆ 2. ญาณแท้จะทำให้ใจสงบไม่ต้องอวดใคร 3. ความรู้แจ้งของญาณคือการเห็นความจริงเข้าใจชีวิตและก็ช่วยตัวเองให้ตื่นรู้ 4.
ถ้าเจอใครอ้างว่ามีญาณแต่ยังติดในกิเลสเต็มไปด้วยความโลภความโกรธหรือว่าหลงนั่นไม่ใช่ญาณที่แท้จริงค่ะสรุปนั่นก็คือญาณแท้ทางจิตวิญญาณแล้วก็ตามพุทธศาสนาสอดคล้องกันอย่างลึกซึ้งทั้งสองนะคะจะเน้นการเห็นความจริงลดกิเลสและก็ตื่นรู้ทั้งสองไม่สนับสนุนการใช้พลังเหนือธรรมชาติเพื่ออวดหรือว่าหลอกลวงใครสรุปง่ายๆนั่นก็คือญาณแท้เท่ากับความรู้แจ้งภายในใช้เพื่อความดีและความเข้าใจส่วนญาณปลอมเป็นเครื่องมือหลอกลวงสร้างภาพว่ามีพลังแต่ใจยังติดกิเลสเต็มเปี่ยมค่ะทำไมคนจำนวนมากยังตกเป็นเหยื่อของผู้ที่หาประโยชน์จากศรัทธาเหตุผลมีหลายประการค่ะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความต้องการทางจิตใจของมนุษย์จริงๆแล้วคนที่เชื่อหรือว่าหลงเชื่อไม่ได้โง่เลยนะคะแต่หลายครั้งพวกเขาอยู่ในช่วงเวลาที่อ่อนแอกำลังเจ็บปวดกำลังสิ้นหวังหรือรู้สึกเปราะบางกับชีวิตมากเป็นพิเศษบางคนเสียคนรักอยากรู้ว่าเขายังอยู่ไหมบางคนเจ็บป่วยอยากหายอยากมีปาฏิหาริย์บางคนท้อแท้อยากให้มีใครสักคนมาบอกทางมาชี้ทางชีวิตเมื่อคนเรานะคะกำลังเผชิญกับความทุกข์หรือความไม่แน่นอนในชีวิตจิตใจของเราก็มักจะค้นหาความหวังค้นหาแสงสว่างหรือว่าคำตอบที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความหมายมีความเข้าใจหรือมีใครสักคนที่เข้าใจเราได้และนั่นแหละค่ะคือจุดอ่อนคือจังหวะที่คนบางกลุ่มใช้ญาณวิเศษมาหลอกล่อให้เชื่อพูดง่ายๆนั่นก็คือมนุษย์มีช่องว่างในจิตใจและผู้หาผลประโยชน์เก่งในการสังเกตจะเติมเต็มช่องว่างนั้นด้วยภาพลวงตาพวกเขาอาจจะใช้ความสามารถจริงๆหรือว่าสร้างตัวตนขึ้นมาเพื่อให้คนรู้สึกมั่นใจปลอดภัยและได้รับความสนใจเป้าหมายของคนกลุ่มนี้นะคะนั่นก็คือผลประโยชน์ส่วนตัวค่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องผิดปกติของคนที่เชื่อเลยนะคะเพราะเราทุกคนต่างก็มีช่วงเวลาที่อยากจะเชื่ออยากจะมีใครสักคนมาช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นอีกทั้งคนที่ตำหนิหรือว่าดูถูกคนที่หลงเชื่อบางครั้งก็ลืมไปว่าไม่มีใครเกิดมาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างทันทีชีวิตสอนให้เรารู้จักผิดพลาดเรียนรู้แล้วก็เติบโตและการที่ใครสักคนนะคะเคยเชื่อผิดไม่ได้หมายความว่าเขาโง่นะคะมันหมายถึงว่าเขาเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกมีความหวังและต้องการความรักเหมือนกันกับเราสุดท้ายแล้วคนที่หลอกลวงก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อทำร้ายใครเพียงอย่างเดียวบางครั้งพวกเขาก็อาจจะเติบโตมากับโลกที่สอนให้เขาเอาตัวรอดด้วยวิธีนั้นหรือพวกเขาเองก็เคยเจ็บปวดจนลืมทางที่ถูกต้องเราจึงไม่ควรโทษหรือว่าสมน้ำหน้าใครทั้งนั้นค่ะและพอถึงจุดหนึ่งของชีวิตแต่ละคนจะได้รับบทเรียนของตัวเองไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยเชื่อผิดหรือว่าคนที่เคยหลอกลวงบางคนจะเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองบางคนอาจจะเรียนรู้จากการเห็นผลลัพธ์ของการกระทำของคนอื่นบทเรียนเหล่านี้ค่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นบทลงโทษแต่มันคือการเตือนใจแล้วก็การเติบโตเมื่อเรานะคะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจเราจะมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจมากขึ้นพร้อมที่จะเลือกเส้นทางที่ถูกต้องด้วยความรักและก็ปัญญามากขึ้นค่ะแต่บางคนนะคะอาจจะถามว่าแล้วไม่ให้ตำหนิได้ยังไงคนหลอกลวงทำให้คนอื่นเสียเงินเสียเวลาเสียความศรัทธาแบบนี้ควรจะทำยังไงคำตอบนั่นก็คือเราสามารถยืนหยัดในความยุติธรรมได้โดยไม่ต้องโกรธไม่ต้องเกลียดใครได้ค่ะนั่นก็คือ 1. ยอมรับความรู้สึกโกรธหรือว่าเสียใจมันเป็นเรื่องปกตินะคะที่คนเห็นการหลอกลวงจะรู้สึกโกรธเสียใจหรือว่าเจ็บปวดเพราะมันกระทบทั้งเงินกระทบทั้งเวลาและก็ความศรัทธาของเราการยอมรับความรู้สึกนี้มันจะเป็นขั้นตอนแรกของการเยียวยาตัวเองค่ะไม่ใช่การปล่อยให้ความโกรธอยู่เหนือเหตุผลแต่มันเป็นการรับรู้ความรู้สึกของตัวเองก่อน 2. ตั้งขอบเขตและปกป้องตัวเองเราสามารถที่จะเตือนตัวเองแล้วก็คนรอบข้างได้อย่างเช่นให้ข้อมูลว่าควรระวังหรือไม่ควรหลงเชื่อใครง่ายๆการสร้างความรู้แล้วก็ภูมิคุ้มกันทางจิตใจมันจะเป็นวิธีที่ป้องกันไม่ให้คนอื่นถูกหลอกซ้ำค่ะ
3. แยกคนทำผิดกับคนที่ถูกหลอกค่ะคนที่หลอกลวงต้องรับผลของการกระทำของเขาส่วนคนที่เชื่อหรือว่าถูกหลอกไม่ควรถูกด่าหรือสมน้ำหน้าเพราะเขาแค่กำลังเจ็บปวดหรือมีความหวังและบทเรียนชีวิตของเขากำลังเกิดขึ้นแล้ว 4. โฟกัสที่การเรียนรู้และก็การเติบโตค่ะการถูกหลอกเป็นบทเรียนทั้งผู้ถูกหลอกและผู้หลอกผู้ถูกหลอกจะได้เรียนรู้ความระมัดระวังเข้าใจสัญชาตญาณตัวเองแล้วก็เติบโตทางจิตใจส่วนผู้หลอกก็มีโอกาสเรียนรู้จากผลของการกระทำของตัวเอง 5. ให้ความรักแต่ไม่ยอมให้ทำร้ายต่อค่ะเราสามารถที่จะรู้สึกเมตตาและก็เห็นใจผู้คนที่หลอกลวงหรือหลงเชื่อได้แต่ก็ไม่ปล่อยให้พฤติกรรมที่เสียหายนี้เกิดขึ้นซ้ำความรักในที่นี้คือการไม่โกรธไม่เกลียดแต่ใช้สติและก็ปัญญาในการรับมือค่ะสรุปนั่นก็คือเราสามารถที่จะยืนหยัดเรื่องความยุติธรรมป้องกันความเสียหายแล้วก็ช่วยให้คนอื่นตื่นรู้ไปพร้อมๆกับการให้ความรักและไม่ตัดสินผู้อื่นที่เคยเชื่อหรือว่าเคยหลอกนี่แหละค่ะคือวิธีที่จะสร้างสมดุลระหว่างความเมตตากับความยุติธรรมศรัทธาไม่ใช่สินค้าค่ะจำไว้นะคะว่าจักรวาลไม่เคยขายความศักดิ์สิทธิ์ให้ใครพระเจ้าไม่เคยตั้งราคาพระพุทธเจ้าไม่เคยเก็บค่าธรรมเนียมพลังงานแห่งจักรวาลความรักความเมตตาความจริงทั้งหมดนี้คือของขวัญจากจักรวาลที่มอบฟรีให้กับทุกชีวิตโดยไม่เลือกชั้นวรรณะหรือว่าเงินทองแต่โลกวัตถุทำให้เราหลงเชื่อว่าทุกอย่างต้องมีราคาแม้แต่ศรัทธาก็ต้องซื้อแม้แต่ความสุขก็ต้องจ่ายแม้แต่การตื่นรู้ก็ต้องลงทุนลองนึกภาพตามนะคะมันเหมือนมีใครหยิบหัวใจของเราไปวางในตลาดแล้วตั้งราคา999หรือ9,999 บาทแล้วบอกว่าถ้าเธออยากมีความสุขเธอจะต้องจ่ายเท่านี้นะมันสะเทือนใจแค่ไหนจริงไหมคะถ้าความรักของจักรวาลมีราคาแล้วคนจนคนที่ไม่มีเงินเลยเขาจะไม่มีสิทธิศรัทธาเลยใช่ไหมแน่นอนค่ะว่ามันไม่ใช่แบบนั้นถ้าใช่นั่นไม่ใช่ศรัทธาที่แท้จริงแล้วค่ะยกตัวอย่างใกล้ตัวนะคะคุณคงจะเคยเจอคนแบบนี้ใช่ไหมบางคนบอกว่าอยากแก้กรรมต้องจ่ายเงินก้อนนี้อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากหายเจ็บหายป่วยอยากรวยต้องซื้อเครื่องรางจากฉันเท่านั้นแล้วเราก็ยอมควักเงินเพราะเราหวังเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตในพริบตาแต่คุณรู้ไหมคะการแก้กรรมจริงๆมันไม่ใช่การจ่ายเงินหรือว่าซื้ออะไรเลยกรรมไม่ได้แก้ด้วยเงินค่ะกรรมไม่ได้แก้ด้วยเครื่องรางด้วยการแก้กรรมจริงๆมันคือการตื่นรู้คือการเปลี่ยนการกระทำและเรียนรู้จากบทเรียนชีวิตเราทำให้ใครเจ็บเราก็ต้องขอโทษเราทำผิดพลาดเราก็เรียนรู้เราพลั้งเผลอเราก็ต้องแก้ไขถ้าเรานะคะเคยพูดแรงๆทำร้ายใจใครกรรมคือบทเรียนที่สะท้อนกลับมาและการแก้กรรมที่จริงนั่นก็คือการไปขอโทษและเรียนรู้ที่จะพูดด้วยความเมตตาไม่ใช่การซื้อวัตถุใดๆคุณว่าจริงไหมคะนี่แหละค่ะคือการแก้กรรมที่แท้จริงไม่มีป้ายราคาไม่มีตัวเลขไม่มีการซื้อขายคำเตือนจากจักรวาลเราอยากจะให้คุณฟังให้ดีนะคะจักรวาลกำลังบอกเราทุกคนว่าอย่าขายศรัทธาของคุณให้ใครอย่าให้ใครมาตั้งราคาให้หัวใจคุณเพราะศรัทธาคือของขวัญที่สูงที่สุดศรัทธาคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดศรัทธาทำให้เราลุกขึ้นมายืนหยัดได้ในวันที่ล้มศรัทธาทำให้เรามองเห็นแสงในความมืดศรัทธาทำให้เรายังอยากเดินต่อแม้ทางจะไกลแค่ไหนลองคิดดูนะคะถ้าคุณยกของขวัญชิ้นนี้ให้คนอื่นเขาจะเอามันไปใช้เพื่ออะไรเขาจะใช้มันเพื่อประโยชน์ของคุณจริงๆหรือเขาจะใช้มันเพื่อกระเป๋าเงินของตัวเองเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาขโมยศรัทธานี้ไปอย่าให้ใครมาแลกมันกับเงินทองอย่าให้ใครทำให้คุณเชื่อว่าศรัทธาของคุณมีราคา
จักรวาลเตือนเราไม่ใช่เพื่อให้กลัวนะคะแต่เพื่อให้เราตื่นแล้วก็กลับมาโอบกอดศรัทธาที่อยู่ข้างในตัวเองทำไมเราถึงยอมให้ศรัทธาถูกซื้อขายด้วยเพราะในใจลึกๆเราอยากได้ทางลัดค่ะเราอยากขายเจ็บเร็วๆเราอยากรวยเร็วๆเราอยากให้ชีวิตดีขึ้นเร็วๆเราอยากได้เร็วอยากได้ทันทีอยากได้ผลลัพธ์แบบไม่ต้องรอแต่จักรวาลไม่ทำงานแบบนั้นค่ะจักรวาลสอนเราผ่านความอดทนผ่านการเรียนรู้แล้วก็ผ่านการเติบโตไม่ใช่การกดปุ่มซื้อแล้วชีวิตจะเปลี่ยนทันทีการเติบโตทางจิตวิญญาณมันไม่ได้มีทางลัดมันไม่มีทางลัดและก็ไม่มีทางลัดค่ะเหมือนการปลูกต้นไม้เราจะเร่งให้มันโตเร็วไม่ได้เราจะบังคับให้มันออกดอกข้ามคืนไม่ได้มันจะต้องใช้เวลาเราจะต้องรดน้ำเราจะต้องพรวนดินเราจะต้องอดทนรอต้องใช้การดูแลใส่ใจแล้ววันหนึ่งมันจะผลิดอกงดงามด้วยเวลาถ้าเรานะคะใช้เงินซื้อทางลัดต้นไม้นั้นอาจจะโตแต่รากมันจะอ่อนแอแล้ววันหนึ่งมันจะหักง่ายกว่าเดิมแล้วศรัทธาที่แท้จริงอยู่ที่ไหนกันล่ะศรัทธาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในวัตถุไม่ได้อยู่ในเครื่องรางไม่ได้อยู่ในคนอื่นแต่มันอยู่ในใจคุณเองค่ะศรัทธาคือการเชื่อว่าพรุ่งนี้ยังมีแสงใหม่แม้วันนี้จะมืดมิดศรัทธาคือความเชื่อว่าชีวิตเรามีค่าแม้วันนี้จะล้มเหลวศรัทธาคือการเชื่อว่าแผลที่เจ็บที่สุดจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดศรัทธาคือการเชื่อว่าจักรวาลไม่เคยทอดทิ้งเราไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมานี่แหละค่ะคือศรัทธาที่แท้จริงและมันฟรีเสมอไม่มีใครซื้อไม่มีใครขายได้ต่อไปนี้คือสัญญาณง่ายๆนะคะที่จะช่วยให้เราแยกออกว่าผู้อย่างรู้หรือผู้มีญาณเขาบริสุทธิ์ใจหรือว่าแอบแสวงหาผลประโยชน์ใครคือคนที่มีญาณเพื่อการให้และใครที่ใช้ญาณเพื่อการเอาสัญญาณที่ 1ให้คุณสังเกตพลังของคำพูดเขาค่ะคำพูดไม่ใช่แค่เสียงแต่เป็นพลังงานที่ส่งตรงเข้าสู่หัวใจเราคนที่ใช้ญาณเพื่อการให้เขาจะพูดแล้วใจเราโล่งโปร่งเบาสบายเหมือนได้รับพลังใจส่วนคนที่หวังผลประโยชน์ใช้ญาณเพื่อการเอาเขาจะพูดแล้วใจเราหนักใจเราสั่นกังวลทำให้กลัวรีบคิดมากและก็วุ่นวายยกตัวอย่างง่ายๆนะคะเหมือนเวลาเราไปหาคนที่อ้างว่ามีญาณแล้วเขาพูดว่าไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างแก้ได้คุณมีพลังในตัวเองอยู่แล้วเราจะรู้สึกมีกำลังใช่ไหมคะแต่ถ้าอีกแบบหนึ่งเขาพูดว่าถ้าไม่รีบทำพิธีตอนนี้นะอีกไม่นานคุณจะเจอเคราะห์ใหญ่แค่ฟังก็ใจหายแล้วใช่ไหมคะนี่แหละค่ะคำพูดคือกระจกสะท้อนพลังที่แท้จริงลองฟังใจตัวเองหลังได้ยินคำพูดจากเขาดูนะคะว่าใจคุณโล่งเบาหรือใจคุณหนักแค่นี้ก็ได้คำตอบเยอะแล้วค่ะสัญญาณที่ 2ให้คุณสังเกตวิธีการเข้าหาค่ะของจริงเขาไม่ใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือผู้ให้เขาจะไม่บังคับไม่พูดขู่ไม่กดดันแต่จะให้เราตัดสินใจเองเลือกเองด้วยสติผู้เอาจะทำให้เรารู้สึกเหมือนต้องรีบทำให้เราคิดว่าถ้าไม่เชื่อเขาเราจะพังพวกเขามักจะสร้างความกลัวอย่างเช่นถ้าไม่แก้ตอนนี้จะมีเคราะห์ใหญ่หรือถ้าไม่ทำพิธีตามจะเจอภัยลองสังเกตดีๆนะคะใครก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกต้องพึ่งเขาตลอดเวลาบางทีนั่นอาจไม่ใช่ทางที่แท้จริงค่ะความจริงนั่นก็คือพลังจิตวิญญาณไม่เคยทำให้ใครกลัวแต่จะทำให้เราเข้าใจและก็มั่นใจในเส้นทางของตัวเองมากขึ้นสัญญาณที่ 3ให้คุณสังเกตเรื่องของผลประโยชน์ค่ะนี่คือสิ่งที่บอกได้ชัดที่สุดเลยค่ะผู้ให้เขาจะเรียบง่ายไม่เน้นเงินเขาอาจจะมีการรับบ้างอย่างเช่นของเล็กๆน้อยๆเป็นค่าครูพอเป็นสัญลักษณ์ไม่เคยกำหนดราคาเกินจริง
ส่วนผู้เอาจะเน้นเงินเน้นของมีค่าเน้นค่าครูสูงพิธีการใหญ่โตเครื่องบูชาราคาแพงและพยายามบอกว่าถ้าไม่จ่ายแสดงว่าไม่ศรัทธาจำไว้นะคะว่าของจริงไม่เคยตีราคาเป็นตัวเลขแต่จะให้ด้วยใจเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยตั้งป้ายขายค่ะสัญญาณที่ 4ให้คุณสังเกตพลังงานที่ส่งออกมานี่เป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ทันทีแม้เขาจะไม่พูดสักคำผู้ให้เวลาอยู่ใกล้เราจะรู้สึกสงบปลอดภัยอบอุ่นเหมือนได้รับการอบกอดจากพลังงานดีๆส่วนผู้เอาเวลาอยู่ใกล้จะรู้สึกอึดอัดรู้สึกกดดันรู้สึกตึงเครียดหรือเหมือนถูกควบคุมพลังงานไม่โกหกต่อให้คำพูดดูดีแต่ใจเราจะสัมผัสได้เสมอค่ะสัญญาณที่ 5ให้คุณสังเกตเขาชี้เราไปที่ไหนผู้ให้เขาจะชี้ให้เรากลับมามองข้างในเห็นพลังของตัวเองสอนให้เราเดินด้วยขาตัวเองสอนให้เราเห็นว่าคำตอบอยู่ในตัวเราเองส่วนผู้เอาจะทำให้เรายึดติดกับเขาต้องพึ่งเขาต้องกลับไปหาเขาซ้ำๆต้องมาหาเรื่อยๆไม่สามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวเองความแตกต่างสำคัญนั่นก็คือผู้ให้ปลดปล่อยแต่ผู้เอาผูกมัดค่ะจริงๆแล้ววิธีสังเกตง่ายที่สุดนั่นก็คือเชื่อความรู้สึกของใจตัวเองค่ะเวลาที่คุณอยู่ใกล้เขาใจสงบสบายโล่งเบานั่นเท่ากับพลังงานดีจริงแต่ถ้าใจเราหนักอึดอัดเหมือนถูกบังคับเท่ากับมีอะไรไม่ชอบมาพากลเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะเราอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งค่ะเป็นนิทานสั้นๆเรื่องชาย2 คนในหมู่บ้านกาลครั้งหนึ่งมีหมู่บ้านเล็กๆที่เชื่อในพลังเหนือธรรมชาติวันหนึ่งมีชาย2 คนเดินเข้ามาคนแรกบอกว่าข้ามียานพิเศษมองอนาคตได้ถ้าใครอยากจะพ้นทุกข์ต้องจ่ายทองให้กับข้าเขาพูดด้วยความน่าเกรงขามสร้างความกลัวจนหลายคนยอมเชื่อส่วนอีกคนหนึ่งพูดเพียงว่าข้าไม่รู้อนาคตเพื่อให้เจ้ากลัวแต่ถ้าเจ้าสับสนเจ้ามานั่งคุยกับข้าได้ข้าไม่ต้องการเงินทองแค่ของเล็กๆจากสวนเจ้าก็พอเวลาผ่านไปคนที่เชื่อชายคนแรกกลับจนลงเรื่อยๆสูญเสียมากขึ้นเพราะหวังว่าเขาจะช่วยได้แต่คนที่คุยกับชายคนที่2กลับค่อยๆเห็นทางออกของตัวเองแล้วก็แข็งแรงขึ้นท้ายที่สุดความจริงเปิดเผยว่าชายคนแรกไม่มียานอะไรเลยแค่ใช้ความโลภหลอกล่อส่วนชายคนที่2แม้ไม่อวดแต่ความจริงใจของเขาก็ทำให้คนทั้งหมู่บ้านรักและก็ไว้ใจนี่แหละค่ะคือความแตกต่างระหว่างยานเพื่อเอาและยานเพื่อให้นิทานนี้สะท้อนว่าพลังที่แท้จริงไม่ต้องมีป้ายราคาติดไว้ค่ะผู้ที่มียานทิพย์ที่แท้จริงจะไม่ทำให้คนกลัวแต่จะช่วยให้คนเห็นแสงสว่างของตัวเองส่วนคนที่แสวงหาผลประโยชน์แม้จะปกปิดได้นานแค่ไหนสุดท้ายความจริงก็จะถูกเปิดเผยและทำไมช่วงนี้ข่าวพวกนี้ถูกเปิดเผยเยอะมากๆนั่นก็เพราะว่า 1. จักรวาลกำลังปรับสมดุลค่ะพลังแห่งความจริงมักจะถูกเปิดเผยเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม 2. เพราะสังคมเริ่มตื่นตัวผู้คนเริ่มมีสติตั้งคำถามและไม่ยอมถูกหลอกง่ายๆเหมือนเมื่อก่อน 3. เพราะผลกระทบของเทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียทุกอย่างถูกจับตามองและก็แชร์ทำให้ความลวงถูกเปิดเผยง่ายขึ้นพูดง่ายๆนั่นก็คือจักรวาลบวกกับสังคมกำลังช่วยให้คนแยกแยะว่าอะไรคือของจริงอะไรคือของหลอกถ้าเรามองเชิงจิตวิญญาณทำไมคนที่ใช้ยานทิพย์หรือว่าพลังพิเศษเพื่อผลประโยชน์ถึงมักถูกเปิดโปงในที่สุดมันมีเหตุผลลึกๆอยู่แบบนี้ค่ะ 1. พลังไม่โกหกสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำมันจะสะท้อนออกมาในพลังงานตัวเราเสมอถึงแม้ว่าเขาจะพูดเก่งทำตัวน่าเชื่อถือแต่คนที่มีตาใน
หรือคนที่เปิดใจรับความจริงจะรู้สึกถึงความไม่ซื่อตรงความรู้สึกหนักๆแฝงความโลภอยู่เสมอ 2. กฎแห่งกรรมเมื่อใช้ของที่ได้มาเพื่อผลประโยชน์ตัวเองไม่ว่าจะเป็นยานทิพย์การอย่างรู้หรือแม้แต่การอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเอาเปรียบคนอื่นกฎแห่งกรรมจะส่งผลเร็วมากเพราะของเหล่านี้เกี่ยวข้องกับพลังงานที่ละเอียดสูงไม่ใช่สิ่งที่ควรใช้เล่นๆ 3. บทเรียนของจักรวาลจักรวาลอนุญาตให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพื่อสอนคนดูคนศรัทธาให้ไม่หลงเชื่อโดยไม่ใช้สติเป็นการฝึกให้เรากลั่นกรองใครจริงใครปลอมใครมีเจตนาช่วยเหลือหรือว่าใครแค่สร้างภาพเพื่อผลประโยชน์ 4. ความจริงถูกเปิดเสมอค่ะเหมือนเราซ่อนสิ่งของไว้ใต้น้ำท้ายที่สุดมันก็จะลอยขึ้นมาพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ก็จะเผยออกมาเองบางครั้งนะคะไม่ต้องมีใครแชร์ไม่ต้องมีใครเปิดโปงเขาจะทำพลาดเองหรือว่าสถานการณ์จะบีบบังคับให้ความจริงเปิดเผยเพราะฉะนั้นคนที่ใช้ยานเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวแม้ว่าเขาอาจจะได้ประโยชน์ในช่วงแรกๆแต่ระยะยาวจักรวาลจะไม่ให้ไปไกลเกินความจริงสุดท้ายก็จะถูกเปิดโปงหรือต้องชดใช้ The Key อยากจะให้คุณลองคิดเล่นๆดูนะคะว่าบางทีการที่มีข่าวว่าผู้ที่มียานแต่ใช้เพื่อผลประโยชน์มันอาจจะเป็นสัญญาณให้เราหันกลับมาถามตัวเองด้วยว่าเวลาเราเลือกเชื่อหรือว่าศรัทธาใครเราใช้สติพิจารณาจริงๆหรือยังและ The Key นะคะอยากจะฝากข้อคิดเชิงจิตวิญญาณให้คุณดังนี้ค่ะ 1. ศรัทธาแท้จริงต้องเริ่มจากตัวเราเองขออนุญาตทวนอีกครั้งนะคะศรัทธาที่แท้จริงต้องเริ่มจากตัวเราเองค่ะ 2. ญาณที่แท้จริงเป็นแสงสว่างภายในที่ไม่ต้องประกาศแต่เราสัมผัสได้เอง 3. การเปิดโปงผู้หาประโยชน์ไม่ใช่เพื่อด่าแต่เพื่อให้เราตื่นรู้แล้วก็เลือกอย่างมีสติและ 4. อย่าให้ความหวังหรือว่าความกลัวของเราถูกเอาไปหากินสรุปบทเรียนเรื่องนี้นั่นก็คือญาณทิพย์ไม่ใช่เครื่องมือหาผลประโยชน์แต่มันเป็นของขวัญจากจักรวาลเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นใครก็ตามนะคะที่ใช้มันเพื่อตัวเองสุดท้ายกฎแห่งกรรมก็จะทำงานความจริงจะถูกเปิดเสมอการใช้ญาณทิพย์หรือว่าพลังอย่างรู้ถ้ามาจากใจที่บริสุทธิ์มันจะช่วยให้คนตื่นรู้แล้วก็เข้มแข็งขึ้นแต่ถ้าใช้เพื่อผลประโยชน์มันก็เหมือนหนี้กรรมที่วันหนึ่งต้องชดใช้ดังนั้นเวลาคุณพบเจอใครก็ตามนะคะที่บอกว่ามีญาณพิเศษอย่าเพิ่งเชื่อคำพูดทั้งหมดนะคะแต่ฟังใจของตัวเองด้วยเพราะใจเราจะบอกเสมอว่านี่คือพลังแห่งการให้หรือพลังที่กำลังจะเอาเปรียบเราเวลาที่คุณนะคะเจอใครสักคนที่บอกว่ามีพลังพิเศษแล้วต้องแลกด้วยเงินทองจำนวนมหาศาลหยุดก่อนฟังหัวใจคุณก่อนถามจักรวาลในใจว่านี่คือสิ่งจริงแท้จากจักรวาลหรือเปล่าแล้วคุณจะได้ยินเสียงเล็กๆข้างในตอบกลับมาว่าศรัทธาที่แท้จริงไม่เคยมีราคาขอให้คำเตือนนี้เป็นเหมือนของขวัญเล็กๆจากจักรวาลที่ฝากผ่าน The Key มาถึงคุณวันนี้นะคะเพราะคุณมีคุณค่ามากกว่าที่ใครจะตั้งราคาคุณศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเพราะคุณคือส่วนหนึ่งของจักรวาลอย่าให้ใครซื้อความเชื่อของคุณอย่าให้ใครขายศรัทธาของคุณเก็บมันไว้ในหัวใจใช้มันเป็นพลังในการก้าวต่อไปบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ขอบคุณจักรวาลที่นำพาเราให้ได้มาพบกันในวันนี้และขอบคุณผู้ฟังทุกๆคนนะคะที่ยังศรัทธาในเส้นทางจิตวิญญาณของตัวเองและอย่าลืมว่าสิ่งสำคัญคือการใช้สติและก็หัวใจของเราเองเพราะพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่ญาณจากใครที่ไหนแต่คือญาณจากหัวใจเราเองค่ะด้วยรักและปรารถนาดีคลิปนี้ The Key ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ